สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมผลงานของทางช่อง DIY ท้ายเล่มนะครับซึ่งใน EP นี้ผมก็มีงาน DIY โมเดลนะครับเป็นโมเดลบ้านพักมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับซึ่งในชุดโมเดลนี้นะครับผมก็ได้ใส่ระบบไฟเข้าไปนะครับนี่ครับให้ชิ้นงานนั้นดูสวยงามมากขึ้นนะครับมีมิติมากขึ้นส่วนวัสดุที่ใช้นะครับและขั้นตอนวิธีการทำไปรับชมได้เลยครับ